การต้อนรับยังไงมันต้องมีวิธีใช่คนไทยเก่งอยู่แล้วแขกบ้านแขกเมืองดีช่วยกันคนละไม้คนละมือเข้าท่าเงินตราก็ไหลเข้าประเทศ รอยยิ้มแห่งมิตรไมตรีสร้างเศรษฐกิจดีทั่วไทยดีจริงๆตำรวจท่องเที่ยวชักชวนคนไทยให้ต้อนรับนักท่องเที่ยวดุจญาติมิตรต้อนรับนักท่องเที่ยวดุจญาติมิตรจะช่วยเศรษฐกิจไทยร่วมใจตำรวจท่องเที่ยวด้วยความปรารถนาดีจากเซ็นทรัลพบทุกสิ่งที่เซ็นทรัล